สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการใส่ท่าทางแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครสำเร็จรูปลักษณะนะครับของการใส่ตัวแอนิเมชันให้กับตัวละครนะครับซึ่งในปกติแล้วนะครับในเรื่องของการใส่แอนิเมชันลงไปใน AR นะครับหรือว่าตัว VR หรือตัว MR นะครับก็จะมีลักษณะเดียวกันเลยครับแต่เรื่องของการที่เราจะใส่นะครับลงไปในตัว Mixed Reality นะครับก็จะแตกต่างจากตัว AR หรือตัว VR อยู่เล็กน้อยด้วยกันนะครับเรื่องของการที่นะครับเราจะทำปฏิสัมพันธ์ต่างๆลงไปเนื่องจากว่านะครับอย่างที่เคยเรียนมาแล้วว่าการใช้งานนะครับ MR เนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับทั้งของ AR แล้วก็ VR นะครับคือสภาพแวดล้อมใช้เหมือนตัว AR นะครับวางวัตถุลงไปแต่การใส่กลัวก็อ g สวมหน้ากากลงไปนะครับใส่แว่นลงไปจะมีลักษณะคล้ายกับตัว VR นะครับเรื่องของตัวระยะต่างๆจึงต้องมีการกำกับดูแลให้ดีนะครับส่วนในเรื่องของการใส่ตัวการเคลื่อนไหวนะครับแอนิเมชันต่างๆนะครับก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนักนะครับดูจากนะครับตัวสไลด์นะครับจะบอกว่าในการออกแบบนะครับเราก็จะออกแบบตัวคาแรคเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเราก็จะมีเรื่องของการที่เราจะทำการเชื่อมโยงจุดต่างๆนะครับไปกับตัวละครนะครับจุดต่างๆลักษณะของตัวละครแต่ละตัวนะครับจุดแต่ละจุดอาจจะอยู่คนละที่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชายหรือหญิงแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีการวางลักษณะที่ใกล้กันนะครับใกล้กันก็คือมีจุดต่างๆนะครับที่คล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นพวกมอนสเตอร์ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นสัตว์นะครับที่มีเดินด้วย4เท้าอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่เราจะใส่แบบสำเร็จรูปลงไปนะครับในตัวอย่างตัวนี้มาจากตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า mixamo.com นะครับตัวนี้นะครับเราก็จะพัฒนาในส่วนของตัวที่เป็นตัว 3D นะครับเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นคนนะครับจากนั้นแล้วเราก็นำมาที่จะใส่นะครับเชื่อมโยงลงไปนะครับใส่กระดูกให้มันนะครับแล้วแมปกระดูกแล้วจากนั้นก็เอาตัวท่าทางต่างๆที่ทาง Mixamo นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของตัว Adobe นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะทำการเคลื่อนไหวนะครับตามรูปแบบของที่มันมีตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับเราก็จะสามารถใส่ภาพเคลื่อนไหวต่างๆลงไปได้นะครับเป็นการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะครับเป็นการโพสท่าทางต่างๆซึ่งเขาเรียกว่าเป็นท่ามาตรฐานนะครับโดยปกติซึ่งก็จะมีเดินนั่งวิ่งนะครับเรื่องของซอมบี้อะไรพวกนี้นะครับโดยปกติเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการที่นำเอาคาแรคเตอร์นะครับไปใช้ในการพัฒนานะครับเกมนะครับในการพัฒนาพวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้นะครับนั่งทำงานฉากต่อสู้ชกมวยนะครับยืนโพสท่านะครับหรือเต้นรำเป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าการใช้เรื่องของการไหว้นะครับการไหว้อะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับการกราบอะไรพวกนี้นะครับก็คงจะเป็น local เกินไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนไหวตามตัวละครนะครับในรูปแบบของมนุษย์นะครับเป็นลักษณะท่าทางมาตรฐานต่อไปนะครับในการกำหนดนะครับตำแหน่งของการวางจุดข้อต่อต่างๆนะครับเราจะเห็นว่านะครับเมื่อเราทำการเอาตัว 3D นะครับอัปโหลดขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะทำให้มันก็จะมีจุดนะครับเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีจุดให้ทำการวางนะครับอันนี้ก็คือ T-pose ที่เราโดยปกติแล้วเป็นท่ามาตรฐานของการพ
พัฒนาตัว 3D animation อยู่แล้วนะครับเมื่อเราเอา 3D นะครับทำกระดูกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีการวางติดตั้งนะครับจุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มีการเคลื่อนไหวนะครับตามข้อต่างๆนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับทางด้านขวามือนะครับว่าให้วางในลักษณะแบบไหนนะครับเราก็ทำการเพียงแค่เราคลิกลากไปวางในตำแหน่งต่างๆนะครับพอเราคลิกว่าลากไปวางตามตำแหน่งต่างๆแล้วนะครับจากนั้นมันก็จะทำการตัว analyze นะครับว่าตัวจุดนะครับของตัวโครงกระดูกต่างๆที่มีนะครับก็มันก็จะทำการ analyze แล้วก็ map นะครับจากนั้นก็จะทำให้ตัวการ์ตูนของเรานะครับหรือว่าตัว character ของเรา 3D character ของเรานั้นสามารถที่จะรับตัวการเคลื่อนไหวต่างๆที่ Mixamo มีตัวอย่างไว้ให้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ก็จะเห็นว่านะครับพอเราอัปโหลดนะครับตัว 3D animation ขึ้นตัว 3D ขึ้นไปนะครับผมก็ทำการลากนะครับตัวไปวางตรงคางนะครับไปวางตรงข้อมือไปวางตรงข้อศอกนะครับไปวางตรงหัวเข่านะครับแล้วก็ไปวางตรงลำตัวกึ่งกลางลำตัวนะครับก็คือตรงช่วงตรงที่อยู่ตรงด้านล่างของลำตัวนะครับจากนั้นเราก็ทำการให้มันanalyze นะครับจากนั้นพอมัน analyze เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเข้าสู่โหมดที่สามารถเราดูผลลัพธ์การเคลื่อนไหวได้นะครับมันก็จะพร้อมที่จะใส่ท่าทางต่างๆลงไปนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เราได้ใส่ตัวจุด point ต่างๆลงไปแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ตัว 3D เนี้ยนะครับสามารถเริ่มขยับได้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการใส่นะครับตัวเรื่องของเลือกนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของตัว 3D นะครับซึ่งโดยจริงๆแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นตัว 3D นะครับแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะกดดูเฉพาะเรื่องของตัวสเกลิตันหรือว่าตัวโครงกระดูกของตัว 3D ได้นะครับเราก็สามารถที่จะกดดูได้ว่าลักษณะของโครงมันเป็นยังไงนะครับถ้าจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของการวางเท้านะครับตรงนี้นิ้วเท้าแล้วก็นิ้วมือด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าเรื่องของนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับเรื่องของความละเอียดนะครับลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูเฉพาะเรื่องของโครงกระดูกนะครับของตัวละครนั้นๆเท่านั้นนะครับซึ่งโครงกระดูกอันนี้เราก็สามารถที่จะดูว่าโครงกระดูกนั้นเป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับจากนั้นเราก็ทำการเลือกนะครับเลือกว่าโอเคเราจะอัปโหลดขึ้นไปนะครับเราจะใช้ตัวละครของเขานะครับหรือว่าเราจะใช้ตัวละครของเราก็ได้นะครับแต่ถ้าหากเรามีตัวละครของเรานะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้เราก็เอาตัวของละครอัปโหลดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเอาตัวละครของเขาก็มีตัวละครของเขาให้เราดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วเรื่องของการนำเข้าตัวละครนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าในเรื่องของการนำเข้าตัวละครนั้นตัวละครที่นำเข้าไปก็คงจะต้องมีเรื่องของการจัดวางรูปแบบของทีโพนะครับก็คือตัวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือลักษณะของการกางแขนนั่นเองนะครับก็ทำการโพสต์ให้มันกางแขนไว้นะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไปแมปกับเรื่องของตัวจุดต่างๆได้นะครับซึ่งตัวรายละเอียดของนะครับตัวละครนะครับก็สามารถที่จะมีแอนิเมชันได้หลากหลายรูปแบบนะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะมีเรื่องของนะครับเห็นไหมครับ praying นะครับก็คือเรื่องของการอ้อนวอนนะครับสวดอ้อนวอนมีการกระโดดมีเรื่องของการเต้นรำนะครับมีเรื่องของการต่อสู้อะไรต่างๆนะครับซึ่งเราจะต้องเลือกนะครับที่ท่าทางต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งท่าทางเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเยอะนะครับเยอะแต่ว่าก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็ส่วนใหญ่จะเป็นท่าทางที่เอาไว้ใช้ประกอบเรื่องของเกมเมอร์มากกว่านะครับลักษณะของการ develop เกมมากกว่าซึ่งตัวการ develop เกมนั้นก็จะมีพวกถ่ายแอคชั่นอะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าหากว่า
เป็นลักษณะที่ผมเรียนไว้ก่อนก็ล่วงหน้าแล้วก็คือเรื่องของแบบประมาณว่าถ้าเบญจางคประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับต้องคงต้องไปลิกเอาเองแล้วก็เรื่องของตัวแอนิเมชันพวกนี้ก็จะเป็นเฉพาะคนนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของเป็นแพ็กกิ้งนะครับลักษณะของเราสามารถเลือกลักษณะการเคลื่อนไหวได้หลายแบบนะครับก็คือเลือกดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับหลายๆแบบอยู่ในตัวเดียวกันแล้วเวลาเอาไปใช้นะครับเราก็จะใช้เป็นช็อตๆไปว่าเราจะเลือกใช้ช่วงนี้หรือช่วงไหนอะไรยังไงนะครับเราสามารถเลือกได้มากกว่า1การเคลื่อนไหวนะครับ1แอนิเมชันมีการเลือกได้หลากหลายกว่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปศึกษานะครับเพิ่มเติมนะครับลักษณะของตัวนะครับท่าทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับตัวละครตัวเดียวนะครับหรือตัวเดียวใช้หลายท่าหรือตัวละครหลายตัวใช้ท่าเดียวก็ได้นะครับตัวนี้ก็เราก็สามารถที่จะทำให้เห็นว่าลักษณะของการใช้ตัวละครหลากหลายตัวนะครับแต่ว่าแสดงท่าทาง1ท่าทางอันนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะมันก็จะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวอ็อบเจกต์ต่างๆที่มีการวางนะครับวัตถุวางข้อต่อต่างๆไว้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะให้เห็นว่าเราปรับเปลี่ยนตัวละครได้